กินเอาผ้ามาวางก่อนเจาะไม่ออกเนี่ยเด้งเลยรถอะไรมันรู้มันนมนางยักษ์เลยรสอะไรไม่เป็นรสชาติเดิมมะนาวอันนี้ไม่รสมะพร้าวรสลิ้นจี่อุ๊ยหวานฉ่ำดอกปะเฮ้ยลูกนี้มันเป็นไงอ่ะมันเหมือนมีวุ้นข้างในอันนี้มันไม่ได้รสชาติ